วัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนยักษ์เล่าเรื่องคุณเคยสงสัยไหมครับว่าสถานที่ที่เราเดินผ่านกันอยู่ทุกวันในกรุงเทพโดยเฉพาะย่านเมืองเก่าในอดีตเคยมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างบางสถานที่อาจเคยเป็นฉากของเหตุการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติและบางที่ก็อาจเคยเป็นสมรภูมิย่อมๆที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาวันนี้ทางช่องก็มีเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ที่ว่ากันว่าเคยเกิดขึ้นจริงในย่านพระนครของเรานี่เองเป็นตำนานของคนบ้าผู้มีวิชาอาคมแห่งท่าเตียนซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ผมได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสืออาถรรพ์ขวัญผวาในกรุงสยามเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาย้อนอดีตไปพร้อมๆกันครับถ้าพูดถึงท่าเตียนในวันนี้เราก็นึกถึงตลาดของแห้งตลาดปลาเค็มหรือจุดชมวิววัดอรุณที่สวยที่สุดใช่ไหมครับแต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ100 กว่าปีก่อนในช่วงประมาณรัชกาลที่5ถึงรัชกาลที่6ท่าเตียนในยุคนั้นคือศูนย์กลางการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบางกอกครับเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เรือสินค้าจากต่างจังหวัดทุกลำต้องมาจอดเทียบท่าข้าวของเครื่องใช้ของกินของป่าถูกลำเลียงขึ้นฝั่งที่นี่ว่ากันว่าในยุคนั้นท่าเตียนคึกคักยิ่งกว่าปากคลองตลาดในปัจจุบัน10 เท่าครับเสียงเรือพายกระทบน้ำดังสนั่นแสงตะเกียงริบหรี่ส่องสว่างไปตามแผงขายของที่เรียงรายกลิ่นปลาเค็มกลิ่นเครื่องเทศจากอินเดียและกลิ่นควันธูปจากศาลเจ้าเล็กๆผสมปนเปกันไปหมดจนทำให้อากาศรอบๆท่าเตียนอบอวลไปด้วยชีวิตชีวาที่ทั้งหอมหวนและชวนเวียนหัวพ่อค้าแม่ขายตะโกนเรียกลูกค้าด้วยสำเนียงที่หลากหลายบ้างเป็นคนไทยบ้างเป็นจีนฮกเกี้ยนบ้างเป็นแขกมาลายูที่เดินทางมาจากแดนไกลเรือสินค้าลำใหญ่จอดเทียบฝั่งส่งเสียงดังครึกครื้นขณะที่กรรมกรยกลังไม้หนักอึ้งขึ้นบกขณะที่เด็กๆวิ่งเล่นไล่จับกันท่ามกลางฝูงชนที่พลุกพล่านท่าเตียนไม่ใช่แค่ตลาดมันคือหัวใจที่เต้นรัวของกรุงเทพในยุคนั้นเป็นสถานที่ที่ความมั่งคั่งและความเสื่อมโทรมมาบรรจบกันอย่างลงตัวและแน่นอนเมื่อมีผู้คนมหาศาลที่นั่นก็ย่อมเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายประเภทตั้งแต่พ่อค้าแม่ขายที่ซื่อสัตย์สุจริตขุนนางที่มาตรวจราชการด้วยรถม้าที่หรูหราไปจนถึงพวกนักเลงหัวไม้นักพนันที่ซ่อนตัวในบ่อนเถื่อนและพวกต้มตุ๋นที่คอยหลอกลวงคนโง่เขลาความวุ่นวายนี้ทำให้ท่าเตียนเป็นทั้งสวรรค์และนรกสำหรับผู้คนที่ผ่านไปมาบางวันคุณอาจได้กลิ่นหอมกรุ่นของขนมไทยโบราณบางวันคุณอาจได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทดังสนั่นจากตรอกซอกซอยมืดๆท่ามกลางความวุ่นวายนั้นมีชายคนหนึ่งที่ชาวบ้านในตลาดรู้จักกันดีแต่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของเขาก็คืออ้ายจอมครับไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนในสายตาของคนทั่วไปอ้ายจอมคือคนบ้าคือชายสติไม่สมประกอบที่เนื้อตัวมอมแมมสวมเสื้อผ้าขาดวิ่นที่เปื้อนคราบโคลนและกลิ่นเหม็นอับเขานั่งอยู่มุมตึกเก่าแก่บ่นพึมพำกับตัวเองไปวันๆเสียงพึมพำของเขาดังแผ่วเบาราวกับลมกระซิบผ่านใบไม้แห้งบางคนสงสารก็ยื่นข้าวยื่นน้ำให้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีใครสนใจพวกเขามัวแต่ยุ่งกับการค้าขายการต่อราคาและการหลบเลี่ยงภาษีอากรจากเจ้าหน้าที่ราชการอ้ายจอมจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ตลาดเหมือนเสาไม้เก่าแก่ที่ไม่มีใครเหลียวแลแต่มีขุนนางท่านหนึ่งครับนามว่าหลวงราชสมบัติซึ่งท่านต้องมาติดต่อราชการที่ท่าเตียนเป็นประจำท่านรู้สึกว่าอ้ายจอมคนนี้ไม่เหมือนคนบ้าทั่วไปท
ท่านหลวงราชสมบัติเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในกรมมหาดไทยผู้มีชื่อเสียงในด้านความฉลาดหลักแหลมและความยุติธรรมหลวงราชสมบัติสังเกตเห็นว่าบางครั้งแววตาของอ้ายจอมมันดูเฉียบคมราวกับดาบที่ซ่อนอยู่ในฝักเก่าแก่และคำพูดพึมพำของเขาบางทีมันก็ฟังดูคล้ายกับการท่องบทคาถาโบราณเสียงนั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่นท่านเคยพยายามฟังให้ชัดแต่ก็จับใจความไม่ได้ทำให้ท่านอดคิดไม่ได้ว่าชายผู้นี้อาจซ่อนความลับอะไรบางอย่างไว้ใต้หน้ากากของความบ้าแต่มันก็เป็นแค่ความสงสัยจนกระทั่งวันหนึ่งหลวงราชสมบัติได้เห็นเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านไม่มีวันลืมคนบ้าผู้นี้ไปตลอดชีวิตวันนั้นเป็นวันที่แดดแผดเผารุนแรงแสงอาทิตย์สะท้อนกับผิวน้ำเจ้าพระยาจนแสบตาตลาดท่าเตียนเต็มไปด้วยผู้คนที่เหงื่อโทมตัวบ่ายวันนั้นขณะที่หลวงราชสมบัติกำลังเดินผ่านตลาดท่านก็เห็นอ้ายจอมกำลังถูกกลุ่มนักเลงเจ้าถิ่นรุมรังแกครับพวกมันเป็นนักเลงคุมท่าที่มีชื่อเสียงในด้านความโหดร้ายพวกมันทั้งเตะทั้งต่อยเอาน้ำสกปรกราดหัวจนอ้ายจอมล้มลุกคลุกคลานไปกับพื้นเสียงหัวเราะหยาบคายดังก้องเสียงเตะถีบกระทบร่างกายดังตบชาวบ้านยืนดูแต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้กลัวว่าจะถูกหางเลขหลวงราชสมบัติก็ทำอะไรไม่ได้ท่านเห็นอ้ายจอมที่นอนกองอยู่กับพื้นไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้โวยวายแต่กลับกัดฟันกรอดดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธแค้นและมีคนได้ยินเสียงอ้ายจอมพูดเล็ดรอดไร้ฟันออกมาเบาๆว่าพวกมึงเอาไว้ก่อนเถอะพวกมึงตายแน่เสียงนั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่นราวกับคำสาปแช่งของยมบาทพูดจบมันก็ลุกปัดเนื้อปัดตัวแล้วเดินโซซัดโซเซไปนั่งจุมปุ๊กที่มุมตึกเหมือนเดิมไม่พูดไม่จากับใครราวกับเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแค่ฝันร้ายที่ผ่านพ้นไปจนเวลาล่วงเลยไปถึงช่วงโผล่เพลตลาดวายหมดแล้วพ่อค้าแม่ค้าเก็บของกลับบ้านท่าเตียนในยามค่ำคืนนั้นเงียบเชียบและวังเวงผิดกับตอนกลางวันลิบลับแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนพื้นหินที่เปียกชื้นจากน้ำค้างเสียงคลื่นกระทบฟังดังแผ่วๆกลิ่นข้าวปลาและกลิ่นดินโคลนยังลอยอบอวนท่าเตียนในยามราตรีราวกับเมืองร้างที่เต็มไปด้วยเงามืดและความลึกลับเมื่อหลวงราชสมบัติเสร็จธุระขณะที่ท่านกำลังเดินไปขึ้นรถรางเพื่อกลับกรมท่านก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังมาจากมุมมืดของตลาดเสียงตะโกนด่าทอและเสียงกระทบกระทั่งดังก้องทำให้หัวใจของท่านเต้นรัวด้วยความกังวลด้วยความเป็นห่วงท่านจึงแอบย่องเข้าไปดูขณะที่ท่านซ่อนตัวหลังลังผักเก่าๆที่มีกลิ่นเน่าเหม็นหัวใจเต้นแรงภาพที่เห็นคือกลุ่มนักเลงกลุ่มเดิมที่รังแกอ้ายจอมเมื่อกลางวันพวกมันย้อนกลับมาหาเรื่องอีกครั้งแต่คราวนี้อ้ายจอมไม่หงอครับคนบ้าที่ดูไร้เรี่ยวแรงเมื่อกลางวันกลับสู้ยิบตาเขาหลบหลีกหมัดและท่อนไม้ด้วยความว่องไวราวกับลมพัดร่างกายที่ดูผอมแห้งกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังลึกลับเสียงหายใจหอบดังสลับกับเสียงตะโกนของนักเลงไอ้บ้ามึงอย่าดิ้นอ้ายจอมที่ดูผอมแห้งเขาเตะสวนกลับกลุ่มนักเลงคนหนึ่งล้มกิ้งเสียงกระดูกกระทบดังกรอบแต่สุดท้ายหมาหมูก็ย่อมได้เปรียบอ้ายจอมเริ่มพลาดท่าเลือดไหลอาบแก้มดวงตายังคงเฉียบคมแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและในวินาทีนั้นเองครับหลวงราชสมบัติที่แอบดูอยู่ข้างลังผักก็เห็นอ้ายจอมทำในสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดอ้ายจอมปลดสร้อยประคำเส้นหนึ่งออกมาจากคอยกขึ้นจบเหนือหัว
มือของเขาสั่นเทาแต่แน่วแน่ปากของเขาขมุบขมิบท่องบนคาถาด้วยความรวดเร็วเสียงนั้นดังก้องในหัวของหลวงราชสมบัติราวกับบทสวดจากโลกวิญญาณมึงอยากลองดีกับกูนักใช่ไหมสิ้นเสียงตะโกนอ้ายจอมโยนสร้อยประคำเส้นนั้นลงไปกลางวงพวกนักเลงมันมัวแต่รุมกระทืบไม่ได้สนใจสร้อยแต่แล้วควันสีขาวก็พวยพุ่งออกมาจากสร้อยประคำเส้นนั้นท่ามกลางกลุ่มควันหลวงราชสมบัติได้ยินเสียงคนร้องอย่างเจ็บปวดเสียงกรีดร้องดังสะท้านไปถึงกระดูกและเมื่อควันเริ่มจางท่านถึงกับตัวแข็งทื่อสิ่งที่อยู่ท่ามกลางวงไม่ใช่สร้อยประคำแต่มันคืองูเห่าตัวมหึมากำลังแผ่พังผ่านและไล่ฉกพวกนักเลงทีละคนลิ้นของมันแลบออกมาดังแส้ลูกตาแดงกำราวกับเพชรเลือดพวกนักเลงวงแตกครับบางคนถูกฉกล้มลงแน่นิ่งเลือดไหลซึมจากแผลบางคนกรีดร้องวิ่งหนีกระเจิงเสียงเท้าวิ่งดังตึงตังบางคนถึงกับกระโดดหนีตายลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปน้ำกระเซ็นดังตุ้มตามเสียงร้องขอชีวิตดังแผ่วๆก่อนจะจมลงในความมืดหลวงราชสมบัติตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกหัวใจเต้นรัวราวกับกลองศึกพอจัดการพวกนักเลงจนสาแก่ใจแล้วอ้ายจอมก็เดินเข้าไปหางูเห่ายักษ์ตัวนั้นแล้วภาพที่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นอีกครั้งงูเห่าตัวนั้นค่อยๆลดขนาดตัวลงและกลับกลายเป็นสร้อยประคำเส้นเดิมแสงจันทร์สะท้อนกับเม็ดประคำที่เรืองรองราวกับมีชีวิตอ้ายจอมก้มลงเก็บสร้อยนั้นขึ้นมาสวมคอและก่อนที่เขาจะเดินจากไปอ้ายจอมได้หันมามองตรงจุดที่หลวงราชสมบัติซ่อนตัวอยู่แววตาของมันไม่ใช่แววตาของคนบ้าแต่มันเฉียบคมและลึกซึ้งเขามองแวบหนึ่งราวกับจะรู้ว่ามีคนแอบดูอยู่ตลอดแล้วก็เดินหายไปในความมืดของตลาดท่าเตียนวันรุ่งขึ้นมีคนพบศพนักเลง 2-3 คนนอนตายอยู่ในตลาดริมน้ำสาเหตุการตายคือถูกงูกัดแผลฉกรอบคอและแขนยังสดใหม่ชาวบ้านกระซิบกระซาบกันด้วยความหวาดกลัวบางก็บอกว่านี่คือคำสาปจากผีท่าเตียนบางก็เล่าว่ามีวิญญาณงูยักษ์สิงอยู่ในตลาดแต่หลวงราชสมบัติรู้ดีว่านี่คือฝีมือของอ้ายจอมและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครได้เห็นหน้าอ้ายจอมคนบ้าแห่งท่าเตียนอีกเลยหากทุกคนชื่นชอบเรื่องราวลึกลับสารพัดเรื่องภาพสวยๆสาระดีๆแบบนี้ก็สามารถกดดูต่อได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์พูดคุยสนุกๆเป็นกำลังใจให้กันได้ครับแล้วพบกันใหม่กับขนยักษ์ Official ในรายการต่อๆไปครับเลือกกดดูรายการได้เลยไม่ได้มีรายการเดียวนะ